อรุณสวัสดิ์ค่ะอากิ วันนี้อากิจะทำอะไรอากิจะเอาอะไรคะอากิหิวข้าวเหรออากิเอาอะไรนะเย้ยังไม่ได้กินขนมหรอกเพราะว่ากินขนมซองเลียไปแล้วตอนนี้ยังไม่ถึงเวลากิน